สวัสดีครับบุญนพนัท กันทชัยครับครับผมสวัสดีครับผมเป็นวรุษครับผมครับคือของผมไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคำที่อบอุ่นหัวใจมันเป็นคำว่าสบายใจมากกว่าเหมือนกับว่าเวลาอยู่เขาแล้วทำงานกับเขาแบบเขาจะรู้จักเราเป็นอย่างดีอ่ะเขาจะรู้ว่าเราแบบเป็นอะไรอารมณ์อย่างนี้ตอนไหนแล้วเขาจะพยายามเข้าใจเราตลอดครับผมเป็นความสบายใจมากกว่าคำว่าอบอุ่นหัวใจสำหรับผมนะของบุญก็คล้ายๆของเขานะคือแบบเหมือนด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันมานานแล้วเนาะมันก็เลยรู้ว่าแบบแต่ละคนอยู่ในอารมณ์ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ละคนก็เข้าใจกันปรับความเข้าใจกันว่าแบบถ้าเป็นอย่างนี้ต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบก็ยังเหมือนของเปรมมันไม่ใช่เรียกว่าอบอุ่นแต่มันคือความสบายใจที่แบบได้อยู่ด้วยกันได้ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมโอ้ยน่าจะเหมือนกันแบบเนี่ยตบแค่นี้ไม่ก็กอดอะไรอย่างงี้ใช่คือเหมือนรู้ว่าคือพอแบบอยู่ด้วยกันมานานทำงานด้วยกันมานานเนี่ยเวลาเรามองตาเขาแล้วเราจะรู้ว่าเขาอยู่ในอารมณ์ไหนเช่นแบบก็เข้าไปตบไหล่เขาอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกับเขาแบบเฮ้ตบไหล่แบบไม่ใช่แบบอย่างนี้นะไม่ใช่นะแบบเราเล่นแต่ของผมก็เหมือนกับพี่บุญเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเวลาผมเห็นเขาไม่สบายใจผมก็จะเดินเข้าไปเป็นไรนะอยู่ข้างนะโอเคเราไม่อยากอยู่ละประมาณนี้ก็เป็นด้วยกันน่าจะเหมือนกันทั้งคู่เลยครับผมใช่ครับซีรีส์ยังไม่มีซีรีส์ไม่มีปัญหาเลยดีกว่าส่วนใหญ่ผมสองคนจะเป็นแท็กทีมกันมากด้วยความที่เวลาทำงานเนี่ยเวลาออกกองเนี่ยเราสองคนก็จะคุยกันว่าอะไรยังไงบ้างแล้วคราวนี้พอเราได้บทสรุปความต้องการของตัวเราเองที่เราจะไปเสนอก็ไปคุยกับคนอื่นใช่ส่วนใหญ่มันจะไม่ได้มีปัญหากันก็คือคุยกันไปก่อนแล้วก็ไปสรุปกับผู้ใหญ่ให้ฟังอีกทีนึงใช่ไม่มีปัญหาซีนที่ประทับใจคือไม่พูดเป็นซีนเนี่ยมันด้วยความที่โลเคชั่นมันคือเกาะเต่าเนาะจะได้เห็นความแบบอันซีนเมืองไทยหลายๆที่ใช่อย่างแบบดูจุดชมพระอาทิตย์ตกเนี่ยที่ใครหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นเนาะรวมถึงแฟนอินเตอร์แฟนด้วยที่เขาไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบภาพที่จะได้เห็นในซีรีส์ซึ่งมันสวยมากตอนที่เราไปถ่ายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงซีนมันก็มีหลายซีนมันมีหลายซีนเลยมากๆคืออย่างนี้ผมจะรู้เกือบทุกฉากใช่เพราะเขาเข้าอยู่เยอะคนดำเนินเรื่องเขาอยู่เยอะซีนคือถ้าถามว่าซีนไหนประทับใจมันมีเยอะมากๆเลยซึ่งตัวเราเองเรามีแหละแต่ยังไม่อยากพูดพอพูดไปมันก็จะไม่เซอร์ไพรส์จริงๆน่าจะทุกคนก็น่าจะรู้เองว่าซีนไหนมันเซอร์ไพรส์ใช่อยากให้ทุกคนรอดูครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยคือแบบคอมเมดี้ตลกครับเบสพาร์ทที่ตอนนั้นเราเลิกร้องเพราะอย่างแรกเลยคือเป็นคนชอบนักร้องแดเนียลเคซ่าเป็นคนเสนอมาตอนนั้นแล้วคราวนี้มันก็เบสพาร์ทBP ก็เลยเอามาร้องงานคอนเสิร์ตแฟนมีของผมใช่แล้วหลังจากนั้นก็ใช้เพลงนี้ร้องมาตลอดครับใช่ครับเนื้อเพลงมันเนื้อหาน่ารักด้วยใช่เนื้อหาดีมากแล้วรวมถึงกีตาร์ก็เล่นง่ายใช่กีตาร์ร้องก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นก็น่าจะเหมาะกับเราอะไรที่จริงก็เริ่มทำแล้วที่จริงตอนไปต่างประเทศมาเนี่ยบุญก็คิดอยู่ว่าไปดูอินสปิเรชันมาตอนไปเกาหลีนะว่ามันจะเป็นไงดีว่าทำไงเพิ่มได้ดีอะไรเงี้ยแล้วพอบุญก็ให้คนออกแบบนั่นไปออกแบบเพิ่มมาแล้วที่จริงกลับไทยมาถ้าไปเอาโมเดลมาได้ก็คือถ่ายแบบแล้วก็แบบเปิดพรีออเดอร์ได้เลยแต่เราด้วยความที่ช่วงนี้เรายุ่งแหละเราก็เลยแบบยังไม่ค่อยอยากออกเท่าไหร่แต่เรามีความตั้งใจอยู่แล้วว่าจะออกมาประมาณ 3-4 แบบนี่นะครับผมแล้วก็พยายามแบบไม่ให้ราคามันแพงมากใช่ครับผมต้องเจอครั้งแรกของเรามันไม่เหมือนกันอย่างของเปรมจะเจอพี่ที่เกษตรแฟร์ใช่ไหมใช่ครับแต่ของบุญนะก็เจอเขาที่เกษตรแฟร์แหละแต่ตอนนั้นเราไม่ได้มองเขาไม่ได้จำเขาไม่ได้แต่เขาจำบุญได้บุญน่ะเจอเขาครั้งแรกคือวันที่ได้ไปแคสได้แดงใช่อันนั้นคือครั้งแรกที่เราเจอเขาตอนนั้นเราก็แบบพี่แก่ให้เราไปยืนเทียบกับเปรมนี่แหละว่าแบบเหมาะสมกันไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นเขาตัวแบบเบลเลอร์ตัวใหญ่มากแล้วบางทีอันนี้ใหญ่กว่าเดิมอีกจริงเขาเป็นเด็กยักษ์เป็นเด็กยักษ์มาแต่ไหนแต่ไรแล้วตัวเราผอมๆบางๆอย่างเงี้ยอันนั้นก็เจอเขาครั้งแรกตอนนั้นก็ไม่ได้คุยกันเลยมั้งไม่คุยกันเลยดีกว่าแค่แบบมองมายืนเทียบกันเฉยๆแล้วก็แบบกลับบ้านไปเจอกันอีกทีก็เวิร์กช็อปใช่ใช่ตอนนั้นก็อาจมีเริ่มคุยกันบ้างแล้วแต่แรกๆเขาก็ไม่คุยเหมือนเดิมหลังนั้นก็มีเขาเรียกว่าอะไรละลายพฤติกรรมก็ได้คุยกันเยอะขึ้นก็เหมือนนะผมว่ารู้สึกเหมือนเดิมผมรู้สึกว่าพี่บุญก็คือพี่บุญคนที่ผมเจอวันแรกๆแบบบ้า
บ้าบอๆแบบนี้แหละ เฮ้ย เอาตอนที่เพิ่งมารู้จักความรู้สึกเพิ่งมารู้จักกันแรกๆดีกว่าน่าจะเหมือนเดิมเพราะรู้สึกเหมือนเดิมครับ อยากของบุญอยากใช่อย่างของบุญนะบุญอยากไปเป็นผู้กำกับอะไรอย่างงี้ใช่อยากลองกำกับภาพของตัวเองดูว่าจะกำกับออกมาเป็นไงเรื่องมาเป็นไงอะไรอย่างงี้ใช่ครับผมแล้วมันตรงสายที่เราเรียนมาด้วยความที่เราเรียนแบบนิเทศมาอะไรอย่างงี้ใช่ครับของเฟรม ผมน่าจะก็อยากถามว่าอยากไหมแต่ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีครับหมายถึงว่าเราเองก็ยังไม่มีความรู้ที่จะไปทำเราอาจถ้าอยากทำแบบคงก็ต้องแบบไปเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆแบบวันไหนว่างอย่างเงี้ยกองไหนที่เรารู้จักเราก็ขอเข้าไปด้วยไปหิ้วไปด้วยขอหิ้วไปด้วยแบบไม่มีค่าตัวอะไรเงี้ยแบบไปดูงานว่าเป็นยังไงแต่ตอนนี้คือด้วยความที่เราทำงานแบบมีเวลาเราไม่ค่อยมีเวลาไปใช่ครับของบุญเหรอบุญอยากเป็นนักโบราณคดีครับผมเป็นคนที่ชอบชอบประวัติศาสตร์มากชอบอะไรเกี่ยวกับของเก่าแก่ของโบราณเนี่ยชอบมากยุคประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกหลังนั้นก็อยากเป็นทนายเรียนรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ใช่ตอนนั้นอยู่ม.รามคำแหงเรียนเขาเรียกว่าอะไร พีดีกรีคือเรียนม.4 ไปด้วยแล้วก็เรียนป.ตรีไปด้วยใช่ครับผมแต่ก็ไม่สักเซสฮะก็เลยไปจบที่นิเทศใช่แล้วกลายเป็นว่าเราชอบสิ่งนี้มากที่สุดซึ่งเราไม่เคยค้นพบในตัวตนเราด้วยของเปรมของผมตอนเด็กๆจำได้ว่าเคยตอบไปแล้วได้เป็นมีนักกีฬากับหมอป่ะใช่เพราะอยากเป็นตามพ่อใช่แรกๆเลยนะมันจะมีแค่ไม่กี่อาชีพที่ผมอยากเป็นมีนักกีฬากับหมอแต่ส่วนใหญ่จะเทไปทางนักกีฬามากกว่าเพราะว่าผมเป็นคนชอบกีฬาตั้งแต่เด็กแล้วก็เริ่มเล่นมาเรื่อยๆพอโตมาก็รู้สึกว่าไม่ได้ชอบที่จะเอามาเป็นอาชีพขนาดนั้นนะแล้วถ้าถามว่ายังรักกีฬาอยู่ไหมโอ้โหผมเป็นคนชอบกีฬามากถ้าย้อนเวลากลับไปได้หรือว่ามีโอกาสเนี่ยก็อยากกลับไปทำอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะแต่อาจจะไม่ใช่กีฬากอล์ฟเป็นกีฬาอื่นคือชอบความกีฬาคนกีฬาชอบมากใช่ครับถ้าของบุญเหรอก็คืออยู่ในวงการไปเรื่อยๆก่อนนั่นแหละจนเรารู้สึกว่ามันแบบเราไม่สามารถไปต่อได้แล้วก็ผันตัวไปทำเบื้องหลังแล้วก็มีพวกธุรกิจที่เราพยายามลงทุนไว้เรื่อยๆใช่ก็ไปเรื่อยๆนะครับผมก็มีเวลาว่างก็ลองศึกษาเพิ่มเติมบ้างที่จริงก็คุยกับเขาไปแล้วล่ะเรื่องธุรกิจอะไรอย่างงี้ใช่ก็แต่พอเราทำงานตรงนี้มันก็เลยหาเวลาที่จะแบบไปหาข้อมูลต่อยอดยากอะไรอย่างงี้ก็เลยยังพักไว้ก่อนของผมก็เหมือนกันครับผมก็คงทำตรงนี้ไปจนกว่าตัวเองจะรู้สึกไม่ไหวแบบรู้สึกไม่สนุกไม่รู้สึกไม่แฮปปี้แล้วผมก็คงออกไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยหรือว่าเราไปมันไม่ไหวแล้วอย่างธุรกิจอื่นที่ทำเราก็อยากในระหว่างนี้ที่เราทำงานไปด้วยเราก็อยากมีธุรกิจสำรองไว้ด้วยแล้วก็ไม่รู้สิอนาคตพูดยากมันก็พูดยากคือตอนนี้เราแฮปปี้ที่เราอยู่ตรงนี้อยู่ผมอาจจะไม่ใช่แบบคิดไป10 ปี20 ปีว่าหลังจากนั้นเราจะทำอะไรต่อแต่ผมแฮปปี้ตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้วางแผนยาวถึงแบบ10 ปีนะอาจจะ5 ปีก่อน6 ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยดูไปเรื่อยๆครับผมใช่